ครับเสียงเมื่อสักครู่นะครับเป็นอาการของผ้าเบรกนะครับรีบเบรกหน้าหมดนะครับวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ Honda Wave 125S นะครับครับในส่วนของขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับเราจะถอดนะครับน็อตบริเวณขายึดคาลิปเปอร์นะครับแล้วก็จะมีตัวล็อกผ้าเบรกตัวนี้ครับเป็นตัวขายึดเนี่ยเป็นประแจเบอร์12นะครับแล้วก็ตัวล็อกผ้าเบรกเนี่ยเป็นเบอร์8นะครับแนะนำให้คลายตัวนี้ให้หลวมก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเอาออกมาแล้วมันจะทำงานลำบากนะครับหลังจากนั้นเราก็เอาผ้าเบรกออกครับผ้าเบรกจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเรามีสเปรย์ทำความสะอาดเราก็ฉีดทำความสะอาดนะครับหลังจากนั้นเราก็ซื้ออันใหม่มาเปลี่ยนนะครับจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ตอนเราจะเปลี่ยนผ้าเบรกนะเนื่องจากผ้าเบรกของเราสึกหล่อออกไปนะครับตัวลูกสูบคาลิเปอร์เนี่ยมันจะดันมานะครับเราก็ใช้งัดให้ดันกลับไปนะครับเวลาใส่ผ้าเบรกใหม่จะได้ใส่ง่ายนะครับนะครับบางครั้งนะครับมันงัดงานลูกสูบกลับยากนะครับเราก็ต้องจำเป็นต้องถอดน็อตล้อนะครับถอดดุมออกครับแล้วก็ครับก็จะมีพื้นที่สำหรับใส่ผ้าเบรกมันทำความสะอาดนะครับฉีดสเปรย์ล้างผ้าเบรกลดโอกาสการติดขัดครับแล้วก็ใส่ผ้าเบรกอันใหม่นะครับด้านนี้นะครับจะมีตัวคำล็อกไว้ลักษณะแบบนี้ทำงานก็ใส่น็อตลอยล็อกครับมันตรงเราก็กดลงนะครับให้มันตรงเพราะว่ามันจะมีสปริงดันอยู่ขันน็อตล็อกผ้าเบรกให้แน่นจากนั้นก็ใส่เข้าที่เดิมไม่ยากนะครับผ้าเบรกก็ประมาณเกรดทั่วไปก็50-70บาทนะครับเกรดดีๆหน่อยก็90-100-120ไม่เกินนี้นะครับครับก็เสร็จแล้วนะครับพอเป็นแนวทางนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ